อ้าวมาพ่อแม่พี่น้องนะมื้อนี้ข้าพเจ้าสิพาเพื่อนๆเลยว่าพ่อแม่พี่น้องไปเที่ยวชมวัดศรีบุญเฮืองท่าเมืองศรีโคตรนครหลวงเวียงจันทน์เนาะเป็นวัดอีกวัดหนึ่งที่สวยงามแล้วก็พ่อแม่ประชาชนมีความปุ้มรุมสามัคคีกันอย่างดีเลยแหละวัดนี้เนาะบ้านนี้เนาะเดี๋ยวข้าพเจ้าสีพาเข้าไปนั่นน่ะต้นมหาโพธิ์เนาะวัดนี้อยู่ใกล้น้ำของเนาะติดแคมของเลยเนาะอันนี้เป็นน้ำของเนาะขวามือข้าพเจ้านี่เป็นน้ำของน้ำของเด้อพี่น้องเด้อ อีกฝั่งนั้นก็เป็นทั้งพี่น้องชาวไทยหรือว่าประเทศไทยเนาะอันนี้เป็นเจ้าศรัทธาสร้างพระองค์ใหญ่อยู่ใต้ร่มมหาโพธิ์วัดศรีบุญเฮืองเนาะนี่เป็นเจ้าศรัทธาเพิ่นเด้อศรัทธาเพิ่นสร้างองค์นี้อยู่ใต้มหาโพธิ์ก็จะสวยงามเป็นองค์หนึ่งที่สวยงามพี่น้องนะครับเป็นมหาโพธิ์ร่มเย็นสุดๆเลยตามที่ข้าพเจ้าไปท้ายวัดมานี่ก็วัดนี้เป็นอีกวัดหนึ่งที่น่ามาท่องเที่ยวแล้วก็มาชมเนาะประติมากรรมแบบลาวล้านช้างหรือว่าลาวล้านนาหรือว่าแบบลาวๆเนาะมีความสวยสดงดงามอิหลีเด้อพี่น้องนักพบแบบตำนานเล่าขานอยู่ในพุทธประวัติเลยนะพี่น้องทางหลังมหาโพธิ์ก็เป็นถนนเลียบแคมน้ำโขงเนาะติดน้ำโขงแต่ฝั่งนั้นก็เป็นฝั่งไทยเป็นบ้านอำเภอศรีเชียงใหม่บ้านศรีเชียงใหม่อำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคายเนาะชาวบ้านเพิ่นมาพดสงฆ์พระพุทธรูปต่างๆอยู่ในวัดเนาะชาวบ้านก็ทยอยกันมาพดสงฆ์พระพุทธรูปแล้วก็พดพระสงฆ์ในมื้อนี้เป็นมื้อแรกหรือว่ามื้อทำอิฐของเทศกาลสงกรานต์หรือว่าปีใหม่ลาวปีใหม่ไทยแล้วก็เขมรเนาะเฮ็ดพร้อมกันงานภาพรวมของวัดศรีบุญเรืองเนาะคนก็จะเป็นศาลาลงธรรมก็จะมีต้นมหาโพธิ์อยู่ริมโขงเนาะเดี๋ยวข้าพเจ้าจะพาไปถ่ายต้นมหาโพธิ์ให้ท่านเบิ่งสวยสดงดงามพุทธศิมาก็สวยเนาะงามบรรจงละเอียดสมกับพ่อแม่ประชาชนเลื่อมใสศรัทธาวัดศรีบุญเฮืองคงคาวรารามเนาะทุกคนมาฮอดแล้ววัดนี้เป็นที่ตั้งอยู่บ้านศรีบุญเฮืองท่าเมืองศรีโคตร
นครหลวงเวียงจันทร์เนาะตั้งอยู่ตรงข้ามกับอำเภอศรีเชียงใหม่จังหวัดอำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคายเนาะพุทธสิมมาเนี่ยท้ายๆจะทางข้างเนาะมื้อนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวมื้อหน้าข้าพเจ้าจะมาถ่ายทางหน้าให้เบิ่งทางข้างนี่ก็สวยสดงดงามเนาะสร้างด้วยปราณีตสีมือดีสีมือศิลปะนี่เป็นหอกองเพิ่นหอกองนี่ก็ยืนอยู่3สั้นเนาะก็บ่ถึงขั้นว่าสูงหลายเนาะหอกองมีอยู่3สั้นสั่นเด้อพี่น้องเด้อหอกองเด้อหอกองวัดบ้านศรีบุญเรืองท่าก็จะมี3สั้นเป็นกุฏิพระเป็นศาลาแล้วก็พุทธสิมมาวันนี้เขาจัดงานดอกจำปาหรือว่าลีลาวดีเนาะหลังบานสะพังเพราะฤดูกาลเป็นฤดูสงกรานต์นี่ไงเป็นฤดูบานของตามข้าพเจ้าได้ถ่ายทอดวิดีโอคลิปนี้เนาะข้าพเจ้าคิดว่านี่เป็นอีกหนึ่งวัดเนาะที่สวยสดงดงามทางด้านประติมากรรมแล้วก็สถานที่เนาะแต่ว่าสถานที่นี้อาจจะบกกว้างขวางปานใดเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะมาคิดไล่เบิ่งคร่าวๆก็สิประมาณอยู่สัก 1 ไร่ประมาณนั้นแหละ1 ไร่เนาะประมาณ1 ไร่กว่าหรือ2 ไร่นี่ละบ่เกินแต่ว่าก็สร้างได้ดีเนาะสร้างหรือว่าชาวบ้านมีความสามัคคีประสงค์เป็นเจ้าภาพที่ดีเนาะเพิ่นก็ได้สร้างตอนนี้สำเร็จแล้วเพิ่นบ่ได้สร้างหยังแล้วเนาะสำเร็จแล้วก็สวยสดงดงามเนาะโดยงบประมาณของชาวบ้านและทางในประเทศแล้วก็ต่างประเทศเนาะที่ร่วมสร้างร่วมศรัทธาอันนี้สวยงามพี่น้องสวยงามนี่เป็นมหาโพธิ์เป็นมหาโพธิ์เนาะริมของเนาะแล้วก็ติดน้ำของหรือว่าน้ำโขงตรงข้ามก็เป็นอำเภอศรีเชียงใหม่เนาะจังหวัดหนองคายนี่คือบริเวณวัดร่มรื่นพี่น้องร่มรื่นมีความสงบร่มเย็นเป็นพิเศษเนาะสำหรับวัดนี้ข้าพเจ้าคิดว่าเป็นวัดหนึ่งที่สวยงามแล้วก็ร่มเย็นเนาะอันนี้เป็นข้างหลังพุทธสิมมาเนาะที่บอนเพิ่นไว้ประดิษฐานวัดพระประธานองค์ใหญ่อยู่ข้างในเนาะแล้วก็เป็นพระที่มีคุณค่าทางจิตใจหรือว่าทางวัตถุหรือมันอยู่ทางไหนเนาะอันนี้ก็เข้ามาถ่ายศาลาลงธรรมเนาะ
สารวัตรกว้างใหญ่พอสมควรพี่น้องทางเทิงก็เป็นประติมากรรมรูปภาพตามกันต่างๆสำหรับกันพระเวทกันมัทีเป็นแต่ละกันเนาะหลายกันเนาะไม่ว่าจะเป็นกันต่างๆกันที่เท่าใดตอนที่เท่าใดเนาะเพิ่นก็แต้มแล้วก็ปฏิบรรจงไว้ให้พ่อแม่พี่น้องสาคนิกชนได้เข้ามาเบิ่งมาสักการะบูชาเนาะแล้วก็มีพระพุทธรูปอีกปางหนึ่งเนาะอยู่ในศาลาอันนี้อยู่ในศาลาเด้อพี่น้องเด้อเป็นประติมากรรมสวยงามเนี่ยเหมาะแก่การท่องเที่ยวดูภาพต่างๆสวยสดงดงามเนาะหลายตอนต่างๆเนาะอันนี้ก็จะย้อนแสงจังหน่อยเนาะเพื่อนๆเนาะใหญ่บ่ตามสายตาพวกท่านว่าใหญ่บ่นี่ศาลาลงธรรมศาลาวัดแต่ตามข้าพเจ้าว่าโอ้ใหญ่แต่ข้าพเจ้ายืนอยู่นี่ไปใหญ่หลายพี่น้องใหญ่หลายถือว่าบ้านนี้ถือว่าชาวบ้านนี่ร่วมมือร่วมใจกันสร้างคักแน่ในสายตาข้าพเจ้าก็ว่าวัดนี้ศาลานี้เป็นศาลาอีกศาลาหนึ่งที่ใหญ่แล้วก็งดงามเนาะทั้งใหญ่ทั้งงดงามกว้างขวางด้วยพ่อแม่พี่น้องกว้างขวางด้วยใหญ่มันเป็นน้อยๆเลยพี่น้องมันเป็นน้อยๆเลยใหญ่กว้างขวางถือว่ามีงานอะไรต่างๆเนี่ยถือว่าจัดเนี่ยถือว่าบ่ต้องห่วงเลยแหละเนาะมีบุญพระเวทบ่บุญห่อเข้าบ่พ่อแม่ประชาชนบ้านนี่เป็นบ้านใหญ่เนาะสถานศาลาก็ใหญ่อันนี้ก็เป็นอีกตอนหนึ่งผมว่าเอิ้นชื่อว่าตอนอย่างพระแม่ถ้าไปฮู้ก็คอมเมนต์บอกเด้อข้าพเจ้าก็บ่ฮู้เด้อประวัติศาสตร์แท้ๆข้าพเจ้าก็บ่ค่อยแน่ใจเนาะแต่ว่าก็ให้เบิ่งเอาถ้าท่านใดเบิ่งคลิปแล้วชมแล้วก็ตอนที่เท่าใดหรือว่ากันที่เท่าใดก็ขอให้แนะนำหรือว่าคอมเมนต์ใต้คลิปเด้อพี่น้องเด้อว่าเบิ่งแล้วก็สวยงามนะแต่ละกันแต่ละรูปภาพสวยงามเนาะนี่ส่วนหลายก็จะสวยงามเนาะส่วนหลายก็จะมีเป็นสร้างที่มีสีมือนะเหมาะแก่การเที่ยวชมถ้าผู้ใดมักทางนี้แล้วแต่ว่าข้าพเจ้านี่มักแต่ว่าสวยงามนะสีมือสวยงามอันนี้เป็นรูปภาพอยู่ถึงศาลาลงธรรมเด้อพี่น้องเด้ออยู่ถึงศาลาลงธรรมจะเป็นรูปภาพแต่ละตอนแต่ละกันของกันหาสาลีหรือว่าพระเวสสันดรเนาะอันนี้ก็เป็นภาพวาดตอนเมียงเนาะประธานนางมุคำวิวงศาอันนี้เป็นเจ้าภาพน่าจะเป็นเจ้าภาพเนาะแสดงว่าสงกรานต์ได้อยู่บ้าน อันนี้เพื่อนนางอย่างไร
กวัก นางกวักบอกอ๋อที่เพิ่นเอิ้นว่าพระนางกวักกวักมหาเสน่ห์กวักเงินกวักทองกวักโชคกวักลาภเนาะพี่น้องเนาะอันนี้เป็นท้าวเวสสุวรรณจังท้าวเวสสุวรรณสาธุออเดอร์พ่อแม่พี่น้องเป็นพระศรีวลีวิสาวลีศรีวลีน่าจะเป็นศรีวลีทางทุดงค์สาธุออเดอร์พี่น้องเด้อในวัดในวามีแต่ของศักดิ์สิทธิ์ไอ้เสื้อไหนอยากได้ก็ปรารถนาเอาไทยหวานได้เต็มที่เนาะเพราะว่าเป็นจัดงานเนาะพี่น้องเนาะเอาไว้มาถ่ายมือหน้าเนาะผ่านพระองค์ใหญ่เนาะที่อยู่หน้ากุฏิพระเนาะหรือกุฏิสงฆ์ในหน้ากุฏิจะมีพระสององค์ใหญ่นะพี่น้องพระสององค์ใหญ่เนาะแต่โคนก็จะเป็นพระใหญ่อีกองค์หนึ่งที่ยืนงาดอยู่นั่นเนาะแต่ดูออเดอร์พ่อแม่พี่น้องเด้อถ้าไผอยากให้ข้าพเจ้าไปถ่ายวัดวาอารามต่างๆหรือว่าวัดบ้านของท่านหากท่านได้เบิ่งได้ชมคลิปนี้แล้วก็ขอให้ท่านได้คอมเมนต์บอกอยู่ใต้คลิปวิดีโอเนาะหรือว่าท่านอยากทำบุญทำทานก็คอมเมนต์ใต้คลิปเนาะว่าวัดใดเป็นวัดใดเดี๋ยวข้าพเจ้าสิไปถ่ายแต่ละวัดแล้วก็แนะนำให้สาธุชนทั้งหลายออกตนญาติโยมทั้งหลายที่เลื่อมใสศรัทธาทางพุทธศาสนาได้เบิ่งแล้วก็ได้ชมได้ทำบุญกันไปต่างๆเนาะในสถานที่ต่างๆบ่ว่าในตัวเมืองนครหลวงเวียงจันทร์หรือว่าต่างแขวงหรือว่าประเทศเพื่อนบ้านอย่างประเทศไทยอย่างสิเนาะข้าพเจ้าก็ที่ไปตามวัดวาอารามเพื่อจะได้ถ่ายทอดประติมากรรมหรือว่าให้ของประเพณีอันดีงามให้ท่านผู้ชมผู้ฟังที่รับชมคลิปนี้เนาะได้เบิ่งเนาะอย่าลืมเด้อเพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องออกตนญาติโยมอย่าลืมคอมเมนต์อย่าลืมบอกข้าพเจ้าอยู่ใต้คลิปเนาะสั้นก็มาฮอดนี่ก็เป็นท้ายคลิปแล้วข้าพเจ้าก็ขออนุญาตจบคลิปเนาะหรือว่าปิดคลิปก็ขอเข้าบอกเข้าใจนำเพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องออกตนญาติโยมทั้งหลายที่ติดตามชมแต่ต้นจนจบแล้วก็ติดตามชมทุกคลิปขอเข้าบอกเข้าใจสำหรับคลิปนี้ขอจบไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะพบกันใหม่คลิปหน้าสบายดี